สวัสดีครัสวัสดีบสวัสดีจ้าครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยฉันโดนยิงแอดทั้งวันค่ะบอกเลยวันนี้อืมฉันแฮปปี้มากคือไม่ว่าฉันจะกดเข้าไปใน X เนาะทดสอบสายตาเอียงมั่งล่ะคลิกตรงนี้เพื่อดูก็จะขึ้นเป็นแถบยาวแล้วก็ฉันโดนยิงแอดทั้งวันก็คือเรื่องนี้เหรอถูกต้องค่ะเอทั้งวันจอริงๆกับรักครูเท่าโลกเลย Love You Teacher สวัสอยากดูดีค่ะมคุณครูากเนี่ยเหรออยากดูเนาะตั้งแต่ไพลอตแล้วอ่ะมีคนใช่ หนึ่งเขาตั้งตารอมาต่อแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รออ๋อ ไม่ต้องบอกใครก็จำได้หรอกอยู่ว่าเรื่องเนี้ยแฟนเจ๊จุกเล่นนี่ โอ้ยอุ้จริงป้ายฉีดยากันใหญ่ ลุงกับพี่ป๋องไม่อยู่ป้ากับเจ๊จุกเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน ฉันเป็นกรรมการอยู่ตรงจริงกลางพูดไปว่าบาว่าบาปงั้นเอางี้ไหม ไปดู Official ก่อน Trailer มาแล้ว เราไปดูกันไหมทุกคน ไปไปจ้ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าเม่นกับเจ้ากระรโอ้อกยใส่แว่นด้วอายศัยอยู่ในโพรงต้นไม้เดียวกัน อย่างมีความสุขเว้ยตื่นเดี๋ยวนี้ครูก็เป็นครูเหมือนกันครูก็ดูแลเด็กๆได้เหมือนกันนั่นแหละก็พยายามพัฒนาตัวเองเลยสินี่ถ้าวันหนึ่งไม่มีโซล่านะได้ตายกันแน่ว้าย แล้วรถก็ไม่เบรกเลยเนาะโซล่าผมไม่ได้ชื่อโซล่าอ้าวถ้ามึงไม่ได้ชื่อโซล่าแล้วมึงชื่ออะไรผมชื่อซันเราอายุเท่าไหร่7 ขวบแต่ก็ยังดีที่พอเป็นซันอ่ะก็ยังพอรับมือได้เอ้ยง่าพี่ย เคซันทำไรซันเฮ้ยเฮ้ยจะทำแบบนี้ทำไมวะนี่ก็เด็กเป็นเหมือนกันด้วยก็ลุงบอกเองไม่ใช่เหรอถ้าทำตัวไม่ดีอ่ะก็ไล่ออกจากบ้านอยากเจอแม่อืมอุ้ยผมโคตรเหนื่อยที่ต้องดูแลโซล่าที่เขาเป็นแบบนี้ไม่ไหวก็คือไม่ไหว ไม่มีอะไรที่มึงต้องรู้สึกผิดเลยเว้ยตายแล้เราวต้องรีบร้อนให้น้องเขาอบจากชีวิตขนาดนี้เดียว ฉันคิดว่าแกคิดผิดว่ะผมเมกอือุ้ยม ถ้าถอนคำสาปได้อะแต่ว่าผมจะได้ออกมาเล่นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมแน่ใจนะ เย้รักกูเท่าเลิกเลยกูนี่โชคดีจริงๆนะเนี่ยที่มีมือแฟนกูก็โชคดีเหมือนกันที่มีมึงเป็นแฟนดีจังเหมือนให้กำลังใจ2 เท่าเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะอยู่ข้างมึงเสมอนะ นอกจากแกจะเป็นครูที่ดีได้แล้วอ่ะแกยังทำให้คนอื่นได้มาเป็นครูอีกด้วยนะ ติดตามชมรักครูเท่าโลกเลย Love You Teacher ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก มีความน่ารัก 14 มี นะ นาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังแอปวันดีที่เดียวเวลา 3 ทุ่ ล ม ง ค ช่ รึ่ อง ง วอกลงแอปวันดีโชว์แอปวันดีแต่ว่าดูน่าบางรักโชว์ไม่อ่ะผ่านอย่างนี้น่ารักมากบ้าไปแล้ใช่วแล้วบทจะดราม่าซับซึ้งก็ก็ดึงจัดเลยหนัก หนึ่งดูจากเรื่องที่แล้วของดที่ทำเนอะดราอืม ม่านี่คือจัดจ้านอืมฉันว่า เจ๊อย่างนี้แสดงว่าจะไม่ได้ยินผัวเจ๊ด่าแล้วใช่ไหม ไม่น่าได้ด่าค่ะเรื่องนี้ เรื่องนี้ต้อง เฮ้อ่อนโยยแต่ว่านเรื่องเนี้ยฉันว่ามันจะต้องเอฟเฟกต์กับป้ามากคณะทำไมคุณครูเหรอในฐานะที่คุณครูเราถ้าไปเห็นอะไรที่แบบว่าเนื้อเรื่องที่มาปล่อยจะมาเป็นคุณครูได้ที่ดียังไงแบบเนี้ยประธานโทษค่ะ เป็นครูมัธยม ลองนึกสภาพว่าถ้าป้าไปเป็นครูอนุบาล โอ้ครูปฐมวัยอ่ะ
เออ ฉันว่าป้าฟาดเรียงตัว เอาจริงๆนะคือเป็นคนที่แบบนับถือเพื่อนๆที่เรียนเอกประถมเอาไว้มากนะ อืมเขาต้องดูแลเด็กๆตั้งแต่แบบโหทุกเรื่องอ่ะอ้อแอ กระดุมเองไม่เป็นอ่ะตักข้าวบางคนยังไม่ได้ดูดนมกล่องยังไม่เป็นก็มีอ่ะนึกออกปะเนอะแล้วต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้นี่เนาะแล้วมันเป็นช่วงพัฒนาการเด็กอ่ะเออเออมันเป็นช่วงที่แบบเขากำลังเรียนรู้กำลังฟอร์มตัวตนเขาอะไรเงี้ยแปลว่าเป็นช่วงวัยแล้วเป็นครูที่สำคัญมากๆอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยแหละอืซึ่งมซึ่งมันคือมันเขาเรียกอะไรนะมันคือการติดกระดุมเลยนะอืมเออมันคือฟัเริ่มนดัเมนทัเม็ดแรลของการกอะเนาะมันจะเป็นฟันดัเมนทัลเลยจริงๆนะแล้วถ้ามันได้รับอะไรที่ผิดมันคือผิดตลอดไปเลยนะเนาะสร้างบิโอ้ลีฟสร้างความเชื่ออืให้กับเด็มกอย่างเงี้ยอีกอย่างแล้วนี้ทีนี้ นอกจากที่จะต้องแบบว่าดูแลเด็กแล้วเนี่ยต้องดูแลซันอีกทีนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะคือพอเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นการที่โซล่าประสบอุบัติเหตุใช่ใช่แล้วตื่นมาเป็นซันแต่ว่าคือเป็นซันพอดูไทม์ไลน์เราจะเห็นว่าครึ่งเทรลเลอร์แรกอ่ะเขาจะเล่าเรื่องซันอืมครึ่งเทรลเลอร์หลังเล่าเรื่องโซล่าซึ่งป้ามองว่าคิดว่าไทม์ไลน์สองเนี้ยมันน่าจะซ้อนขี่กันอยู่เว้ยคือบางบางจังหวะเป็นโซล่าบางจังหวะเป็นซันปะใช่ถ้าดูจากไพลอตนะอืมจำได้ คือวันคือมันดีคืนดีอาจจะเป็น อยู่จะกลับมาเป็นโซล่าก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าอืมการได้รับการกระทบกระเทือนนะเนาะถ้าเราจากอุบัติเหตุเนาะมันก็อาจจะเกิดอาการลอสเมมโมรี่ลอสไปหรือกลับไปแฟลชกลับไปอยู่ในช่วงเด็กๆคือแล้วมันก็อาจส่วนตัวจะไม่รีคออืม ลกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้กำลังมองว่า เอ๊ะทำไมเขาใช้คนละชื่อ คือใช้อืชื่อโซมล่ากับชื่อซัน แต่แค่อืมคิดว่า เอ๊ะหรือว่าโซล่าตอนเด็กๆอะใช้ชื่อซันแล้วโตมาเป็นคุณครูอะใช้ชื่อว่าคุณครูโซล่าหรือเปล่า ก็คืออืมเปลี่ยนเองงี้ใช่พอคือ กลับไปเป็นซันก็เลยไม่มีความทรงจำของโซล่าเออคือส่วนอืตัวมมองอย่างนั้นนะมองคิดว่าไม่น่าจะเป็นการสปลิตตัวตนหรอกแต่คิดว่าอาจจะแบบเพราะว่ามันชัดเนอะว่าเป็นอุบัติเหตุน่าจะมีการแบบ brain injury อ่ะตัว frontal lobe ตัวสมองส่วนหน้ามัน injury ไปแล้วมันก็จะแบบว่าเฮ้ยมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์บางอย่างที่มันแบบไม่ค่อยดีหรือว่ามีบางความทรงจำที่มัน lost ไปแต่ว่าอืมมันก็แบบเหมือนกับเป็นแพทชี่อ่ะมันแบบเป็นแผ่นๆอ่ะประติดประต่ออะ อย่างที่ป้าเคยพูดไงว่าเรานึกถึงแบบคุณป้ารัตนานึกออกปะที่เอ้ยบางจังหวะเขากลับมาได้แต่บางจังหวะมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอืมน่าจะฟีลนั้นนะคิดว่าใช่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นซึ่งแล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือตอนที่เห็นพี่เพิร์ทเข้ากับพี่เคอ่ะอืมอ่าเหนื่อยก็คือเหนื่อยอ่ะคืออืมพี่เคคนอืมคือคนพี่เคที่เจอเหมือนเป็นอะไรแบบเนี้ย ครูพาละไหมไม่นะคือคนที่ต้องเป็นผู้ดูแลอะคือเราอ่ะมักจะนักจะโฟกัสผู้ป่วยเนาะถูกอืปะมแต่บางทีหลายๆคนอะลืมโฟกัสผู้ดูแลคนดูแลเว้ยคนดูแลเขาเหนื่อยแบบเหนื่อยเหนื่อยมายิ่งกว่ากเลยเว้ย เหนื่แล้วอย มันไม่ใช่1:1ประเด็นมัน1:101:10กว่าโอ้โหเป็นฝูงเลยอะถูกไหมล่ะ แล้วแล้วดูแลคิด เด็ก10 กว่าคนไม่ใช่ง่ายแล้วก็เด้อถ้าจำไม่ผิดอ่ะไม่ได้ตัวชอบเด็กของเออตัวละครพี่เพิร์ดอ่ะไม่ได้ชอบเด็กด้วยแล้วก็เหมือนจะจำเป็นที่จะต้องมาเป็นครูเพราะว่าตามโซล่ามาตามโซล่ามาเออประมาณนี้ประมาณนี้เราเข้าใจแล้วเลยนะจากที่แบบท่านเป็นคุณคอืมรูในงานเนาะ8 โมอืงเช้าถึงม3 โมงครึ่งอ่ะแต่กเอลายเป็นว่าอต้องมาดูแลเด็กชายซันตลยี่สิบสี่อดเวลาอืมโอ้ตายว่าแต่แล้วเราไม่ใช่เด็กธรรมดาด้วยนะคะสิ่งพิเด็กโคตรซเศษด้วยค่ะนเลย โดดดึงบนเตียงอ่ะนึกสภาพก่อนนะเราง่ายๆนะแค่เรานึกสภาพว่าเราต้องเลี้ยงหลานเนี่ยหลาน1 คนน่ะกำลังวุ่นวายเนี่ยแค่คนเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ2 ชั่วโมงอุ้มไปคืนแล้วค่ะเอาจเอริงอแล้วเสร็จแล้วลองนึกสภาพว่าเนี่ยกลางวันต้องอยู่กับเด็กเป็น10แทนที่จบแล้วจะได้พักเปล่าค่ะต่อจนถึงเช้าอีกรอบนึงมันไม่แปลกเลยนะที่มันจะรู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะถามคุณพ่อคุณแม่ลองนึกถึงตัวเองน่ะเวลาปิดเทอมอ่ะมักจะมองดูปฏิทินแล้วบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดเทอมอ่ะเออนึกออก มึงไปอยู่โรงเรียนที่เถอะ ไม่หรอกใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ปิดเทอมก็ต้องไปส่งเรียนพิเศษอีก เออช่วยใช่ไหม แบบ ดูแล ก็ อีก ยังดีกว่า อืม ก็ยังดีกว่าอยู่บ้านที่ฉันต้องดูแลตลอดเวลา ฉันเหนื่อย จริง เอ็น เอ ดู อ แต่ว่า เนาะ แล้วก็ สี มี สันน่า ตัว รั ละคร ก อื่นอีก อืม อ่า ใช่ไหม พี่แซม มีหลาย มี่พี่ พี่แซม พี่ มี่ เค อืม ใช่ ก็ แต่สีส ก็ วยตามระเบียบของภาพดีเนาะ สีสวยสีน่ารัก สีน่า อื รัก ม มา สี ก สีแบบ สี จัด สัน จ้า จัด น จ้าน เหมือนแบบมันเป็นพัฒนาการวัยเด็กอ่ะเขาก็จะมี อื เป็น ม สีแดงเหลืองเขียว อืม ชัดๆแจ่มๆอย่างเงี้ย ใช่ เห็นไหมเขาใช้แม่สีเยอะนะ เออ ใช่ เอองานแบบอะไรเงี้ยมันก็ดูเข้ากับช่วงวัย เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่า ถูกต้อง ส่วนตัวนะมองว่าอย่าพยายามเอาการแพทย์หรือวิทยาศาสตร์ไปจับมากเพราะอันนี้มันคือแฟนตาซีคือมันน่าจะโอเวอร์กว่าที่ชีวิตจริงเกิดอะนึกออกปะแต่ว่าเอาความสนุกแล้วความน่ารักป้าเชื่อว่าถึงเต็มเต็มเนาะมาวันที่14 มีนาก็แสดง 14 ว่าจะต้องเป็นวันอะไรล่ะ14 มีนา วันเสาร์ วันเสาร์ปะ วันเสา โอ ร์ เควันเสาร์อี แล้ว ก ก็ สอง เขามี first EP ด้วยเธอ เฟิร์สอีพีด้วย รอบนี้ ถู ไกล ก หน่ ต้ อย อ นะ ง ไบเทคบางนา ไฮ เลย เท นะ ค จ๊ะ โอ้แต่ ใกล้ ฉัน บ้าน เชื่อ ฉัน ว่า เจ๊ ถ้ายิงแอ ยิ้ ด มแฉ่ม คือถ้าเธอยิงแอดกันขนาดนี้เธอไปกันทุกคนค่ะ เธอเชื่อฉัน ฉันว่าบัตรโซเอาแน่ แน่น ๆ อ ขาย น หมดไป มั่ ยั น ง ใจ เริ่ม มาก ขายไปยังนะจำไม่ได้ละ ใจเย็นค่ะเพิ่งประกาศเมื่อวานวันนี้ยังไม่โซเอา อ๋อ ค่ะ เหร ใจ อ เย็นค่ะเพิ่งประกาศเมื่อวานค่ะเจ๊ค่ะใจเย็น ตอน เอ นั้น อ ก็ ลองดู รอดูแล้วก็ไปเจอกันได้นะครับ กับ first EP ของรักครูเท่าเลิก Love You Teacher นะจ๊ะ ใช่จ้า โอเคว่า โอ วัน เค นี้พวกเรา3 คนนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันกับคอนเทนต์หน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครั สวัส บ ดี สวัส ค ดี รั ครับ บ บ๊าย บาย